1 นาทีกับกรมอุตุนิยมวิทยาสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านครับสำหรับการติดตามพายุโซนร้อนระดับ3นะครับก็คือตัวโพดูตัวนี้นะฮะในช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานั้นพายุนี้ยังอยู่ห่างจากชายฝั่งของประเทศเวียดนามไปประมาณสัก150 กิโลนะฮะถึงระดับปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็คาดว่าคงจะเข้ามาสู่ชายฝั่งของประเทศเวียดนามในคืนนี้นะครับซึ่งก็อาจจะมีทิศทางที่จะมุ่งหน้าตรงต่อมาที่ประเทศไทยต่อไปนะครับซึ่งจากการที่มันเคลื่อนตัวมาในลักษณะต่างๆเหล่านี้นะครับความเร็วลมสูงสุดตอนที่ขึ้นฝั่งนั้นอาจจะมากสักนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเพิ่งมาจากทะเลนะครับขึ้นมาประมาณ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่หลังจากที่ขึ้นฝั่งแล้วเราคาดว่าพายุลูกนี้นั้นก็จะอ่อนกำลังลงกว่าจะเข้ามาถึงประเทศไทยอาจจะเหลือแค่ depression หรืออาจจะเป็นแค่หย่อมความกดอากาศต่ำเท่านั้นนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราดูแล้วนะการที่มันเข้ามาในลักษณะของ depression หรือหย่อมความกดอากาศต่ำก็ตามเนี่ยมันจะทำให้มีน้ำเข้ามาเยอะโดยเฉพาะในทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีบางส่วนนั้นล้ำเข้ามาแล้วนะครับดังเราเห็นจากภาพดาวเทียมที่จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ที่สกลนครเราตรวจจับอยู่ตลอดเวลาเห็นว่าลักษณะของกลุ่มฝนนั้นได้เคลื่อนมาตัวมาจากทางตะวันออกคือแถวทางประเทศเวียดนามทางลาวแล้วก็เข้ามาทางภาคอีสานนะครับต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงบ่ายวันนี้มีฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีฝนตกหนักหลายพื้นที่นะครับถ้าเราดูจากภาพจากดาวเทียมนะฮะยิ่งจะเห็นชัดเจนเลยว่าลักษณะของกลุ่มเมฆที่มันเป็นลักษณะกลมๆเป็นสีชมพูนั่นแหละจุดนั้นก็คือบริเวณที่มีความแรงของทั้งฝนทั้งลมมากทีเดียวนะฮะแล้วก็กำลังขยับเข้ามาใกล้ฝั่งแล้วก็ใกล้บ้านเราเข้ามาเรื่อยๆนะครับส่วนผลกระทบที่เราคาดว่าจะมีผลกระทบต่อบ้านเราในช่วงวันพรุ่งนี้นะครับวันที่30นั้นก็คือจังหวัดแถวทางภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะครับตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬนครพนมมุกดาหารไล่เรื่อยเรียงมาจนเกือบครบทุกๆจังหวัดนะครับเพียงแต่ว่าลักษณะของฝนตกหนักถึงหนักมากนั้นจะอยู่ทางด้านอีสานตอนบนเป็นส่วนใหญ่ส่วนทางด้านล่างแถวนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีเนี่ยมีฝนตกหนักบ้างแต่เมื่อเทียบกับทางบนแล้วความรุนแรงก็จะน้อยกว่านะครับแล้วจากนั้นลักษณะผลกระทบต่างๆเหล่านี้ก็จะเลื่อนเข้าไปยังภาคเหนือต่อไปนะครับมีจุดที่น่าเป็นห่วงไม่เฉพาะทางเหนือและทางอีสานนะครับก็จะมีทางภาคตะวันออกด้วยเพราะว่าจะเป็นแนวรับลมเข้าเลี้ยงพายุดังนั้นจึงทำให้ทางภาคตะวันออกนั้นมีฝนตกหนักเช่นเดียวกันโดยเฉพาะที่จังหวัดระยองแล้วก็จันทบุรีตราด3จังหวัดนี้ต้องเฝ้าระวังนิดนึงเพราะว่าอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้เช่นเดียวกับทางเหนือและอีสานครับภาคใต้ก็น่าเป็นห่วงอยู่ประมาณ3จังหวัดนั่นก็คือที่ระนองพังงาแล้วก็ที่ภูเก็ตซึ่งจะทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในระยะวันพรุ่งนี้นะครับที่มองเห็นฮะสำหรับพี่น้องประชาชนหรือชาวเรือที่ออกทะเลในช่วงนี้อย่างไรก็ตามเนี่ยอาจจะต้องงดสักนิดหนึ่งเพราะว่าขอบคุณมากครับอุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน